รีบเลยไม่อยากเกมตอนฝนตกรีบเลยเปียกมาขนาดนี้รีบอาบน้ำเป่าผมเลยนะนั่นแหละเนาะใครชอบหนีเที่ยวเนี่ยโอ้โหก็ต้องรีบจัดการตัวเองเลยดีที่มีได้ประพ คือต้องบอกว่าไม่ได้คาดหวังอะไรกับซิมพัทเลยนะ แล้วดูนี่200 กว่าบาทโอ้โหเป่าไม่ถึง5 นาทีไม่ถึงอะ เล็กพกพาสะดวกแถมปลอดภัยด้วยเพราะมีชิปป้องกันอุณหภูมิเกินแหละเธอลมร้อนลมเย็นเนี่ยก็ปรับได้3ระดับไปเลยนะจริงตัวเนี้ยไม่ได้ดังมากนะเพราะเขามีการออกแบบลดเสียงรบกวน ใครหนีเนี่ย ก็นั่นแหละรีบเลย อ๋อลืมบอกนะ ได้ข่าวว่ามีโปรด้วยนะ ให้ตะกร้าเหลือง